ปูนนั่งรถไฟมาจากหาดใหญ่แล่นไปจะไปโคราชรถไฟมาจากหาดใหญ่แล่นไปได้แค่สุราษฎร์พกเนื้อมา4 ห่อใหญ่พกเนื้อมา4 ห่อใหญ่พกเนื้อมา4 ห่อใหญ่ตั้งใจจะไปเยี่ยมญาติตีตั๋วรถไฟชั้น3แต่แอบมานั่งอยู่ตู้เสบียงร้องทักแม่ค้าขายไก่ป้าครับผมขอยืมเคียงหน่อยครับหยิบเนื้อมาหั่นหยิบเนื้อมาหั่นหยิบเนื้อมาหั่นแล้วแจกไปให้คนข้างเคียง